kita promosi sekarang ni beli 3 baju KTM. Anda mendapatkan satu tiket main band secaraครับคนมุงกันเยอะเลยครับ BM 2019 ตัวใหม่อ้าวอยู่ไหนวะไปเฮ้ยไม่ใช่2019ไหม2019ไหม2020นะ2020ได้เจอแล้วครับเดี๋ยวไปดูกันเลยเดี๋ยวผมพาดูแบบชัดเน้นๆชัดๆให้ดูทีละจุดนะครับอันนี้ก็ไม่ราคาก็ ว้าว ราคานี่เลยปึ๊บปั๊มเบรกเนี่ยเป็นของ BM เลยนะครับปั๊มเบรกเนี่ยเป็นของ BM เลยเป็นบูธที่ผมชื่นชอบมากครับ BM เพราะว่าผมก็ขี่อยู่เหมือนกันครับแต่ตัวที่ผมขับเป็นตัวนี้นี่สีไดตัวนี้เดี๋ยวเรามาดูตัวกันกันดีกว่า SP4 นะครับใช่ไหมนี่เทพครับเทพจัดเฉพาะชุดหน้าเนี่ยโชคเบรกหลายแสนแล้วนะครับผมหลายแสนแล้วสวยชิปเกียร์นี่ HP โอเคเฟี้ยวมากครับเฟี้ยวมากโชคโอลินนะครับล้อคาร์บอนลึกกันเลยครับเจาะลึกกันเลยโอเคสวยมากอยากได้สวยมากสวยมากครับผมทีเด็ดเลยบูธ BM เนี่ยโอเคครับหลังจากที่นั่งพักเหนื่อยเสร็จแล้วก็เดี๋ยวจะไปเดินเล่นกันต่อแล้วจะได้ข
ขึ้นไปที่สแตนเลยนะครับผมไปกันได้หลังจากนั่งพักสบายชิวๆที่บูธ BM นะครับผมอันเนี้ยเดินมาถึงแค่ครึ่งทางเองเดินมาได้แค่ครึ่งทางเองยังมีอีกหลายบูธนะครับคงถ่ายให้ดูได้หมดเดี๋ยวจะพาไปขึ้นสแตนกันแล้ว Yeah.